วัสดีครับผมนายสรัญ ชินรัตน์นะครับหรือว่าสรัญเกษตรไทยนะครับวันนี้อยู่บริษัท3 King Biotech หรือว่าบริษัท PTM การเกษตรนะครับวันนี้เราจะไปส่งสไปร์พัดเรือทิพย์แล้วก็สารปรับปรุงดินตาธิดาทิพย์เรานะครับเกษตรกรท่านไหนเนี่ยกำลังมองหาปุ๋ยนะครับหรือว่าสินค้าไปหว่านรองพื้นนะครับฟื้นฟูดินฟื้นฟูผลผลิตหว่านเสริมหว่านบำรุงเนี่ยสามารถติดต่อเราได้เลยนะครับเรามีสินค้าให้บริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับราคาคนไทยนะครับสามารถใส่กับข้าวมันไร่อ้อยยางพาราปาล์มมันสำปะหลังสวนผักสวนครัวใส่ได้หมดได้ตั้งแต่รองพื้นได้ทุกระยะนะครับทุกพืชนะครับราคาคนไทยนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนเนี่ยสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเราได้นะครับผมถ้ายังไงก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งใหม่และเก่านะครับที่ติดตามสินค้าเราตลอดมานะครับผมขอบพระคุณมากครับ